หนูเริ่มเป็นแพนิคตอนทัวร์จำได้ไหมว่าครั้งแรกอาการเป็นยังไงแล้วมันมายังไงอยู่ดีก็รู้สึกไปเองสายตาที่มองมาแบบเรารู้สึกว่าแบบมองทำไมอะสมมติว่ามีคนยกกล้องมาถ่ายรู้สึกว่าเขาถ่ายอะไรวะก็จะมีเสียงพูดขึ้นมาว่า get out of here you shouldn't be here เหมือนมี devil กับ angel อยู่ในหัวช่วงนั้นหนูว่า devil มันตัวใหญ่มากอะเราจะได้ยินเสียงแต่ devil แบบ no อยู่ต้องออกไปจากนี้คือรู้แค่ว่าต้องออกไปจากตรงเนี้ยพอถึงห้องปุ๊บอะหนูปิดประตูหนูร้องไห้แบบทำไมรู้สึกอย่างนี้แบบมันเกิดอะไรขึ้นถ้าหนูปิดมากแล้วนั่งอยู่บนเตียงคือหนูรู้สึกเหมือนมีคนมองหนูตลอดเวลาแล้วหนูแบบ I couldn't sleep หนูก็แบบโอเคไอ้ว่าไม่ปกติว่ะคุณหมอพูดว่า you ต้องใจดีกับตัวเองyou pressure yourself too much มันเลยแบบก็น่าจะ trigger อยู่น่าดูมีความสุขเพราะรู้สึกว่าสามารถตายตาหลับได้แล้วใช่ไหมใช่เดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังซิว่าทำไมตอนนี้ถึงตายตาหลับได้แล้วเพราะว่าตาหลับได้แล้วเพราะว่าเพิ่งปล่อยโซโล่อัลบั้มมาค่ะเป็นโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตเลยอ๋อวันนี้เอามาให้พี่วันดีมันจะมี2เวอร์ชันแต่ว่าเอาเป็นเวอร์ชันสีชมพูมานี่คือฝันของมินี่ first เป็น first mini album ใช่ค่ะชื่อว่า her ทำไมถึงชื่อว่า her เพราะว่าตอนแรกคิดไว้หลายชื่อมาคือ title track เพลงไตเติ้ลก็ชื่อว่า her ค่ะเราสึกว่ามันเป็นเพลงที่บ่งบอกความเป็นตัวเราสูงมากก็เลยเอามาเป็นชื่ออัลบั้มด้วยเพราะว่าอัลบั้มนี้มีความเป็นมินิเยอะมากแล้วก็เหมือนหนูอยากจะแบบเล่าเรื่องตัวเองผ่านสายตาของคนอื่นนะคะคือเราจะใช้ชื่อว่าแบบ my story แบบ mine หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าหนูแบบเรื่องนี้คือพยายามเอาตัวเองออกมาแล้วมองมินนี่ในฐานะแบบบุคคลที่3ว่าแบบit's like her story เหมือนเราเล่าเรื่อง like เหมือนเล่าเรื่องชีวิตคนอื่น 'Cause I'm driving like a rockabye taking you to paradise เนื้อเพลงค่ะเป็น lyrics หมายความว่าเหมือนหนูอยากจะเล่าเรื่องอย่างเรื่องเพลงนี้เป็น Drive Me Crazy featuring กับอูกี้ประมาณว่าแบบก็อยากจะแบบทำให้อยู่แบบ crazy เพลงสนุกมีหลายเพลงเลยมีเพลงสุดท้ายที่ชื่อ Obsession พี่เต้นมาฟีให้ด้วยได้มีโอกาสไปเชิญเองขอการหนูโทรไปหาพี่เต้นเลยว่ามาฟีให้หน่อยมีเพลงหนึ่งทำไว้นานแล้วแบบเก็บไว้อยากปล่อยตอนโซโล่อัลบั้มแล้วถึงพี่เต้นอะไรอย่างงี้ก็เลยคอนแทคหาพี่เต้นแล้วพี่เต้นก็แบบโอเค I'm on it ณปัจจุบันตัวมิวสิกวิดีโอ Her ก็หลาย10 ล้านเลยนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับส่วนใหญ่แล้วจะบอกว่ามีคนดีใจกับมินี่เยอะสุดๆเนาะอยากรู้ว่าพอได้ออกโซโล่อัลบั้มแล้วเนี่ยมันเป็นแบบที่คิดไว้มาเพราะว่าทราบว่ารอคอยมานานแสนนานมากรอคอยมาหลายปีค่ะเหมือนตอนแรกประมาณว่ามีแพลนว่าจะโซโล่แล้วก็เหมือนเลื่อนไปก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนประมาณว่าเราก็แบบexpect ว่าเราจะได้ปล่อยโซโล่เหมือนแบบมันก็ไม่ได้ปล่อยสักทีมันก็เป็นสิ่งที่เราขาดใจประมาณนึงแล้วแบบพอมันได้ออกมาจริงๆก็แบบน้ำตาไหลอ่ะเพราะว่าตอนที่หนูทำอัลบั้มนี้คือหนูทำตั้งแต่แบบเริ่มจริงๆแบบตั้งแต่ process ทำเพลงเขียนเนื้อคอนเซปต์แล้วก็วิชวลอยากให้เป็นยังไงแบบสีหรือ color หรือรูปทุกอย่างคือหนูเลือกเองหมดเลยมันก็เลยแบบเหมือนเป็นลูกของเราอะว้าวแล้วพอมันออกมาเป็นแบบอัลบั้มจริงๆที่จับต้องได้อะตอนแรกหนูแบบเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยอะเพราะเหมือนแบบหนูเห็นตั้งแต่แบบนั่งดีไซน์แล้วเราก็แบบโอ้ฟอนต์เอาอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอมันออกมาเป็นเล่มที่เขาพริ้นท์ออกมาจริงๆหนูก็แบบโอเคตายตาหลับ How do you feel ใช้คำว่าอะไรดี proud of myself แบบก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นโกอย่างหนึ่งของหนูที่แบบฝันไว้ว่าอยากปล่อยโซโล่อัลบั้มอะไรเงี้ยแล้วแบบพอได้ปล่อยออกมาจริงๆมันก็เหมือนเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่แบบเราทำได้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่มั่นใจว่าครอบครัวต้องพราวในตัวมินนี่แน่นอนแต่กลับกันอยากจะถามว่า
เวลาเราอยู่ในวงการเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งละที่ต้องทำให้ทุกๆคนชอบค่ะใช่อยากจะรู้ว่าเจอร์นี่ของมินนี่กับเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างเหมือนตั้งแต่ตอนเดบิวต์ครั้งแรกด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าวงการนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมคะเหมือนหนูก็จะมีความรู้สึกว่าแบบหนูเหมือนหาตัวเองไม่เจอเหมือนงงอยู่ช่วงนึงแรกๆว่าแบบเหมือนเรามีฟิลเตอร์อยู่ต่อหน้ากล้องปุ๊บหนูจะเหมือนมีฟิลเตอร์บางอย่างที่แบบรู้สึกว่าเราต้องทำตัวอย่างนี้นะหรือบางทีเราแบบเราต้องระวังเหมือนหนูคิดเยอะเกินอะค่ะบางทีเรารู้สึกว่าบางทีเราไม่ได้แบบเป็นตัวเอง 100% ขนาดนั้นแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเราก็มอนิเตอร์ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางทีเราเกรงเกินไปหรือบางทีเราอาจจะแบบหนูก็ไม่รู้ว่าหนูคิดอะไรอยู่บางทีเหมือนแบบพอเห็นกล้องแล้วหนูจะแบบไม่ได้เราต้องคีปอะไรบางอย่างนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วหนูสมมติเราไม่ได้แบบเป็นตัวเอง 100% ขนาดนั้นแต่ว่าพอเดบิวต์มาประมาณเข้าปีที่7แล้วหนูก็เริ่มแบบ whatever ก็เริ่มแบบชิลแบบพออยู่ต่อหน้ากล้องหนูก็ชิลมากขึ้นรู้สึกเหมือนเรารีแลกซ์มากขึ้นอะค่ะพอรีแลกซ์มันก็เราก็จะเป็นตัวเองเหมือนเราไม่มีฟิลเตอร์แล้วอะไรเงี้ยถ้าอดีตช่วงที่มัน transition ระหว่างรู้สึกเกรงๆไม่เป็นตัวของตัวเองดูแลตัวเองแล้วอาจจะไม่ได้ชอบมีบ้างที่แบบไม่ชอบตัวเองไม่ชอบเนาะหนูไม่ชอบดูมอนิเตอร์ดู playback มั้ยดูค่ะช่วงแรกหนูดูว่าหนูไม่ชอบจนหนูแบบเลิกดูไปเลยช่วงนึงแล้วกลายเป็นว่าไม่ได้อะมันก็ต้องดูเราก็เพิ่งมา realize ว่าเราก็ควรจะปรับเราควรจะ monitor ว่าเราไม่ชอบอะไรตัวเองตรงไหนหรือเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวเราตรงไหนนะเราควรจะแบบแก้แต่เหมือนช่วงแรกหนูเห็นหนูไม่ชอบหนูว่าไม่ดูเลยกลายเป็นว่าแบบเลิกดูไปเลยไม่อยากมานั่งอ่านคอมเมนต์หรืออะไรเพราะแบบบางทีเราคิดเยอะแบบเราเอาเก็บมาคิดแล้วก็มันยิ่งกลายเป็นว่าแบบเรายิ่งเกรงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบหลังๆก็เลยโอเคมอนิเตอร์ตัวเองแล้วก็เหมือนเปลี่ยน mindset แทนที่ยูจะแบบไม่ชอบถ้ายูไม่ชอบยูก็เปลี่ยนได้ยูค่อยๆปรับแล้วหนูก็ค่อยๆเหมือนเริ่มเปิดใจให้ตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรนะคือก็เราไม่รู้อะไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนสิ่งไหนที่เราไม่ชอบก็ค่อยๆเปลี่ยนแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นเราก็เห็นพอเรามอนิเตอร์ตัวเองเราก็เห็นเลยว่ามันดีขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนอกจากลุคนอกจากโพสนอกจากท่าทางซึ่งมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาอะไรที่เป็น energy ในตัวเราที่เรามองว่าว้าวได้ transition จริงๆจากวันนั้นที่อาจจะไม่มีพลังงานแบบนั้นเหมือนตอนแรกหนูรู้สึกว่าเวลาหนู on stage ไงค่ะหนูมองไปในตาตัวเองแล้วหนูรู้เลยว่ามีความกังวลแบบเขียนอยู่ว่ากังวลอยู่ตลอดเวลาเหมือนเราไม่มั่นใจอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่แบบเราก็ซ้อมมาเยอะแล้วหนูไม่แน่ใจว่าจุดไหนอะค่ะแต่แบบพอเรารู้สึกว่าพอเราหาตัวเองเจอเรามั่นใจปุ๊บอะสายตามันเปลี่ยนถ้าเกิดย้อนไปดูคลิปเก่าๆหนูจะรู้เลยว่าตอนนี้เหมือนยืนดูกังวลอะแล้วแบบพอหลังๆมารู้สึกว่าดูมั่นใจขึ้นหนูว่าสายตามันดูออกแล้วพี่ก็เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาในวงการเนี่ยคงจะอาจจะเคยเจอเหมือนหนูหมดไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนในวงการถ้าต้องพรีเซนต์ต่อหน้าผู้คนจะเป็นระดับที่ไม่ได้เกี่ยวกับนักร้องนักแสดงหรือว่าคนในวงการบันเทิงแต่อะไรก็ตามที่มันต้องพรีเซนต์ต่อคนเนี่ยพี่ว่าบางทีมันเกิดความไม่แน่ใจว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบเราฉันดีหรือไม่ดีพอมันมีดาวต่อถูกเขาจะชอบไหมวะทุกวันนี้ก็มีนะคะแต่เรารู้สึกว่าก็ถ้าเรามั่นใจแล้วเราชอบที่เราเป็นแบบนี้ก็โอเคพอเราโอเคเรามั่นใจ energy ก็จะเปลี่ยนใช่ดังนั้นทำอะไรก็ตามถ้ามันพลาดหรือมันผิดแล้วก็มั่นใจที่จะแก้ได้แล้วก็ยอมรับว่าโอเค maybe I should change โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบใช่ว่าหลายปีเลยเหรอที่อยู่กับความไม่มั่นใจตรงนั้นหนูหลายปีค่ะเพิ่งมา realize หรือ mindset เปลี่ยน mindset ได้ไม่นานมากเท่าไหร่ค่ะแล้วเวลาขึ้นเวทีตอนนี้ก็รู้สึก freer ง่ายขึ้นคือแฟนๆจะรู้ว่าหนูเป็นคนที่ตื่นเวทีมาก all the time ทุกครั้งที่ขึ้นเวทียิ่งเวทีใหญ่ๆหรือเป็นที่ใหม่ๆหนูจะแบบตื่นมากแต่คือแฟนคลับบอกว่าโอ๊ยดูไม่ออก of course เพราะว่า on stage พอเราขึ้นเวทีจริงเราต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงคือหนูถือว่าแบบหนูจะใส่หน้ากากแล้วก่อนขึ้นอยากรู้ว่าเวลามันเช็คอยู่ทำยังไงอะแบบมีรูทีนที่ทำให้รู้สึกรีแลกซ์ขึ้นปะหนูจะจับมือตัวเองแล้วก็แบบ you can do it you can do it you can do it แล้วพอขึ้นไปบนเวทีกี่นาทีถึงจะ settle down right usually you go up and like it takes like a minute okay not a minute I think it's like 30 minutes like to settle into yourself wow งั้น30นาทีแรกมันก็ยังหนูว่าถ้ายกตัวอย่าง for instance แบบถ้าสมมติเป็น world tour อย่างเช่นคอนเสิร์ตปีที่แล้วใช่ไหมคะยกตัวอย่างคือมันจะมี set list ซึ่งเพลง opening หรือเพลงเซตแรกๆมันจะเป็นเพลงที่แบบอลังการตื่นเต้นหรือแบบเหมือนอยู่ต้องมีความคูลประมาณหนึ่งมันยังไม่ได้เป็นเพลงสนุกมันจะอยู่ข้างหลังใช่ไหมโซเพลงแรกๆอ่ะหนูจะตื่นเต้นมากแล้วหนูจะชอบเป็นคนที่ได้ร้องพาร์ทเปิดอ่ะแล้วเราก็จะแบบ
โอเคตื่นเต้นแล้วพอเป็นช่วงแรกเสร็จปุ๊บช่วงที่2มันจะเป็นโซโล่สเตจค่ะซึ่งก็ตื่นเต้นอีกเพราะว่าเราต้องร้องคนเดียวหนูรู้สึกว่าหนูจะ relax after ที่เราเสร็จโซโล่สเตจพอโชว์โซโล่เสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มแบบโอเค relax แล้วเหมือนแบบไอ้พาร์ทน่ากลัวมันผ่านไปแล้วเราก็จะ relax สมมติเรากลับไปในวันที่อยู่บนเวทีเนาะแล้วพาร์ทโซโล่ imagine energy ตอนนั้นแล้วมันจะเริ่มเอาไมค์เข้าปากความคิดในหัวที่ตื่นเต้นคือนอกจากฉันตื่นเต้นมันคืออะไรโอ้ยหนูคิดเยอะมากเลย like what like เช่นอะไร what's going through your head โอ้ยก็จะร้องผิดแบบเดี๋ยวลืมเนื้อไหมเราจะร้องเพี้ยนไหมเดี๋ยวจะ high note แล้วจะแบบกระเด็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะมากค่ะแต่ทั้งที่ you practice เยอะมากๆแล้วหนูแบบเพราะว่าหนูเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เทรนนิ่งอยู่ดีคือสมมติว่าเราถือไม้แล้ววันที่แบบมันเป็นเพลงที่ยากหรือมันเป็นเพลงที่แบบเพลงที่เราต้องยืดแล้วเหมือนคนจะโฟกัสกับเสียงเราเยอะๆค่ะสมมติ like let's say แบบ ballad ที่แบบดนตรีอาจจะมีแค่แบบ instrument แบบ only piano and then you have to sing หนูจะตื่นเต้นค่ะที่ว่ามือหนูเหงื่อออกแล้วจนหนูร้องจบเพลงอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่สามารถเอามือออกจากไม้ได้หนูต้องแกะมือออกอย่างเงี้ยเพราะหนูตื่นเต้นมากว่ามัน stiff ขนาดนั้นเลยใช่อันนี้คือหนูเคยเป็นตั้งแต่เทรนนิ่งไม่เคยเจอใครที่ต้องแกะนิ้วออกจากไมโครโฟนเลยคือทุกวันนี้ไม่เป็นแล้วแต่ว่าช่วงแรกๆหรือตอนเป็นเทรนนิ่งที่แบบหนูตื่นเต้นมันเป็นขนาดนั้นหนูตกใจกับตัวเองมากว่าหนูไม่สามารถปล่อยมาอย่างนี้ได้หนูต้องนั่งแกะงั้นมาสู่ปัจจุบันวันนี้ mindset ตอนที่จะร้องเดี่ยวจากเดิมที่ฉันจะร้องถูกไหมมันจะเพี้ยนไหมมันอาจจะยังมีบ้างแต่ตอนนี้ความมั่นใจที่มันมีในหัวคือว่า just enjoy it ก็คือเริ่มเปิดใจยอมรับตัวเองได้ว่าโอเค even you make mistake ก็แบบไม่เป็นไรเพราะแต่ก่อนคือหนูจะแบบไม่ได้อยู่ห้ามผิดอยู่ต้องเป๊ะคือหนูค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็น perfectionist มากประมาณนึงเวลาทำงานรู้สึกว่าต้องเป๊ะแต่แบบหลังๆก็เพิ่งมาเริ่มใจดีกับตัวเองขึ้นว่าไม่เป็นไรบางทีมันก็ผิดได้แต่แบบ you ก็ just enjoy กับโมเมนต์นั้นให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ได้ยินมินนี่บอกว่าใจดีกับตัวเองงั้นตอนที่ไม่ใจดีกับตัวเองใจร้ายกับตัวเองเช่นอะไรบ้าง What do you say to yourself I want to know other than you're not okay you're not good enough มันมีอะไรมั้ยที่อยู่บอก okay you're not good enough แล้วก็จะแบบบางที monitor ตัวเองแล้วก็แบบได้แค่นี้เองเหรอวะ like you should have done better like เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบแบบกดดันตัวเองแล้วก็แบบโอเคไม่ได้รอบหน้าต้องดีกว่านี้แบบทุกครั้งที่โชว์คือหนูรู้สึกว่าต้องดีกว่ารอบที่แล้วทุกครั้ง let's say ว่าหนูโชว์มา100โชว์รอบที่100ต้องดีกว่ารอบที่99 but it never ends who's the tired one you improve ไปถึงไหนวะคือรู้สึกว่าโอเคมันดีที่เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแต่ว่าบางทีอ่ะเราก็เป็นคนเราไม่ใช่โรบอทเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะมีวันที่แบบ oh my god แบบเราจะแบบเหนื่อยหรือบางทีเราอาจจะแบบ weak I don't know เราก็ต้องเหมือนใจดีกับตัวเองนะ condition นั้นๆว่าแบบโอเควันนี้เราเป็นแบบนี้แต่ว่าเราทำดีที่สุดแล้วณตอนนั้นถือว่าโอเคเรื่องที่อยากจะคุยในวันนี้มันเป็นเรื่องที่เพิ่งทราบมาเมื่อไม่นานนี้แล้วพอพี่ทราบปุ๊บพี่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนจะสามารถ relate ได้และจะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนมากก่อนอื่นต้องขอบคุณที่พร้อมจะเปิดใจแชร์เรื่องนี้หนูไม่เคยพูด like ให้คนอื่นฟังมีคนรู้บ้างค่ะเพื่อนคนที่สนิทพี่ว่าให้มินนี่เล่าเองดีกว่าว่าที่มาคืออะไร you go through อะไรแล้วเป็นยังไงบ้างหนูไม่แน่ใจว่ามันเริ่มจริงๆตอนไหนแต่ว่าตั้งแต่ตอนเป็นเทรนนี่เนี่ยคือเราจะมีรูทีนต้องซ้อมเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็จะซ้อมทุกวันใช่ไหมคะแล้วเขาจะมีจิตแพทย์อะค่ะมาเช็คทุก6 เดือนหรืออะไรหนูไม่แน่ใจเขาจะมีแบบคอยมาเช็คว่าเราโอเคหรือเปล่าเป็นยังไงแล้วเขาจะอัปเดตทางค่ายแต่ว่าหลังจากเดบิวต์แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้มีแบบเขาจะไม่ได้มาเช็คคือถ้าเรารู้สึกว่าอยากปรึกษาคือเราต้องไปหาเองซึ่งหนูก็รู้สึกว่าI think I'm okay เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่หนูก็รู้สึกว่ามันก็มีหลายๆครั้งที่เริ่มรู้สึกว่าเรามีความเนกาทีฟมันดาวมากๆแต่หนูรู้สึกไม่เป็นไรเราอาจจะจะ sensitive เป็นคน sensitive อยู่แล้วอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไม่ปกติจริงๆคือตอนที่ after covid อะค่ะเหมือนช่วงโควิดเนี่ยเป็นปีเลยที่เวลาเราไปแสดงที่ไหนก็คือส่วนใหญ่แฟนคลับจะมาดูไม่ได้ก็คือเหมือนเรา on stage แล้วก็ถ่ายกับกล้องเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เจอคนเลยมาแบบเป็นปีอะแล้วหลังจากโควิดคือหนูมีทัวร์ครั้งแรกแล้วอยู่ดีๆเราก็ได้เจอแบบคนเยอะมากๆหนูไม่แน่ใจอาจจะแบบหนูปรับตัวไม่ได้หรือเปล่าแต่ว่าหนูเริ่มเป็นแพนิคตอนทัวร์ครั้งแรกจำได้ไหมว่าครั้งแรกอาการเป็นยังไงแล้วมันมายังไงหนูตกใจมากตอนนั้นทำอะไรอยู่ตอนอยู่บน on stage อยู่ดีก็รู้สึกไปเองว่าแบบสายตาที่มองมาแบบเรารู้สึกว่าแบบมองทำไมอ่ะแบบเขามองอะไรวะทั้งที่เขาคือแฟนๆที่มาดูเรา
แบบที่เขาชื่นชอบแล้วมาดูเราแล้วมันเป็นฝันของเราที่เราอยากมี world tour แล้วหนูรู้สึกแบบทำไมรู้สึกงี้วะพอสมมติว่ามีคนยกกล้องขึ้นมาถ่ายหนูรู้สึกว่าเขาถ่ายอะไรวะแบบเราทำอะไรผิดหรอแบบทำไมเขาต้องถ่ายเราด้วยอ่ะหนูก็ตีกับตัวเองว่าแบบทำไมถึงมีความคิดนี้ขึ้นมาในหัวแล้วสมมติก็จะมีเสียงพูดขึ้นมาว่า get out of here you shouldn't be here นี่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของยูนะหนูแบบเหมือนตีกับตัวเองอะค่ะคือถ้าคนดูคือดูไม่ออกอยู่แล้วแต่แบบหนูก็ยืนแล้วหนูก็แบบเกิดอะไรขึ้นคล้ายๆกับว่า I don't want to be here but I don't know where to go เหมือนเป็นฟีลแบบเหมือนมี devil กับ angel อยู่ในหัวเขาแบบมี devil พูดว่ายูไม่ควรอยู่ตรงนี้ที่นี่เขาไม่เวลคัมยูหรอกแล้วตลอดทั้งโชว์ไหมหรือว่าแค่ช่วงนั้นเป็นช่วงๆค่ะโอเคแล้วก็จะมีเหมือน angel พูดว่าไม่คือเขามาดูเราแบบทำไมยูถึงคิดแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เหมือนช่วงนั้นหนูว่า devil มันตัวใหญ่มากอะเราจะได้ยินเสียงแต่ devil ว่าแบบ no ยูต้องออกไปจากที่นี้คือรู้แค่ว่าต้องออกไปจากตรงเนี้ยแล้วหนูแบบฟีลแบบโอ้ my god ต้องออกแบบต้องออกจากตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ตีกับตัวเองแล้วพอจบโชว์ก็คือร้องไห้หนักมากแล้วก็คือมันเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณหลายๆวันติดๆหนูว่าเพราะว่าคือด้วยความที่เราโชว์วันเว้นวันเลยค่ะหนูโชว์เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นบินวันรุ่งขึ้นโชว์วันรุ่งขึ้นบินคือทุกครั้งที่หนูลืมตามาคือบางทีงงว่าอยู่ที่ไหนอ่ะมันขนาดที่ว่าแบบเรานี่อยู่ที่ไหนวะอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้บอกใครตอนแรกไม่ได้บอกแต่วันที่มันระเบิดขึ้นมาจริงๆอะค่ะมันมีวันนึงที่โอเคหนูเริ่มรู้สึกอย่างนั้นมาหลายๆวันสักพักแล้วแล้วมันก็มีวันนึงที่มันระเบิดแล้วหนูก็กลับไปตอนแรกไม่ได้บอกใครแล้วหนูพยายามฮึบไว้เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วงเพราะหนูรู้ว่าแบบตอนนั้นทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะแบบไปเพิ่มความเครียดหรืออะไรให้เขาพอถึงห้องปุ๊บอะหนูปิดประตูหนูร้องไห้แบบหนักมากว่าแบบทำไมรู้สึกอย่างนี้แบบมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยพอหนูเข้ามาในห้องอะค่ะจำได้เลยว่าโรงแรมตอนนั้นนะมันเป็นแบบเหมือนมันเป็นฮอลแล้วแบบสมมติตรงนี้เป็นห้องแล้วตรงกลางเป็นฮอลแล้วสามารถเห็นห้องฝั่งตรงข้ามได้ส่วนหนูนั่งอยู่ที่เตียงแล้วตรงนี้เป็นหน้าต่างค่ะหนูปิดมากแล้วแต่แบบหนูนั่งอยู่บนเตียงหนูรู้สึกเหมือนมีคนมองหนูตลอดเวลาแล้วหนูแบบ I couldn't sleep หนูนอนไม่ได้อันนี้คือแบบหนูรู้ข้างนอกมันไม่มีใครหรอกอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่ามันเหมือนเรารู้สึกไปเองว่าแบบมีคนจ้องเราตลอดเลยอะไรเงี้ยหนูก็บอกโอเคไอ้ว่าไม่ปกติว่ะตอนแรกหนูบอกแค่พี่แมเนเจอร์ว่าแบบหนูนอนไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกแบบอินซิเคียวมากๆหนูก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นไรอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แบบเล่าให้พี่เขาฟังเขาแบบโอเคกลับไปเกาหลีเดี๋ยวไปหาหมอนานแม้จากวันนั้นไปหาหมอเป็นอาทิตย์อยู่อะค่ะมันมีเหตุการณ์ความคิดนั้นวนมาเรื่อยๆมันเป็นหายแต่ช่วงนั้นคือแบบสมมติว่าหนูออกไปข้างนอกแล้วมันเป็นที่ที่แบบคนเยอะๆหนูจะแบบไม่โอเคทั้งนั้นที่หนูเป็นคนชอบเจอคนมากหนูจะแบบไฮอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนั้นคือแบบพอเจอคนแล้วแบบหนูจะมองพื้นตลอดเลยหนูแบบไม่โอเคหนูก็เลยไปปรึกษาสภาพจิตใจตอนก่อนไปปรึกษามันดาวขนาดไหนอ่ะมันดาวขนาดแบบว่าที่สุดในชีวิตเรื่องแบบในเรื่องของจิตเวชอ่ะคือไม่อยากให้ใครเห็นเราในสภาพนี้ด้วยหนึ่งแล้วก็มันหนูก็เหมือนตกใจมั้งคะว่าแบบไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่แล้วไม่อยากให้คนอื่นรู้แม้ว่าฉันเป็นเพราะว่าถ้ารู้แล้วฉันจะมันมีความคิดแบบI don't want anyone to know โอเค of course หนูไม่อยากให้แฟนคลับรู้อยู่แล้วเพราะรู้สึกโอเคเดี๋ยวเขาเป็นห่วงหนูไม่กล้าบอกคุณพ่อแม่เลยตอนแรกเพราะว่าแบบกลัวเป็นห่วงเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันจำได้ว่าโทรหาเพื่อนแบบเพื่อนสนิทที่ไทยอะค่ะหนูก็เล่าให้ฟังหนูแค่พูดว่าฉันไม่โอเคว่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาร้องไห้แล้วเพื่อนก็ปล่อยให้หนูร้องไห้แล้วก็แบบเป็นอะไรค่อยๆพูดมาหนูก็เล่าให้เขาฟังว่าแบบรู้สึกแปลกมากเลยทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแบบไอรู้สึกแย่มากที่ไอรู้สึกแบบนี้แบบมันไม่ควรจะเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยอะไรเงี้ยหนูก็แบบก็เลยไปหาคุณหมอหนูงงมากคุณหมอพูดว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีไซน์เลยหรออะไรเงี้ยแต่หนูคิดว่าคือมันก็มีไซน์มาตลอดแต่แค่เหมือนเรามองข้ามอะแบบไม่เป็นไรหรอกใครๆก็รู้สึกแบบนี้แหละมันก็รู้สึกกันได้แหละอะไรเงี้ย like what วันนี้กลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากเจอใครเลยทั้งนั้นที่เราปกติเราเป็นคนชอบเจอเพื่อนมากๆมันมีช่วงนึงที่แบบคนไม่อยากออกไปไหนไม่อยากทำอะไรรู้สึกแบบหมดไฟนิดนึงอะค่ะแบบทำไมก็ไม่รู้มันก็สะสมไปเรื่อยๆที่ไม่รู้ตัวแล้วพอเขาบอกว่าwhy did you came here like earlier เหมือนมันมาไกลเหมือนกันนะอะไรเงี้ยกว่าจะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าเป็น depression กับ panic and what was the next step for you หมายถึงว่าหลังจากที่เขาบอกว่าควรจะมาหาคุณหมอบ่อยๆอย่างน้อยมาแบบมาเล่าหรือมาคุยกับเขาซึ่งเราก็ไม่มีเวลา
คือหนูรู้สึกว่าสิ่งที่อยากพูดคือบางทีเราไม่มีเวลาเราชอบมองข้ามสิ่งนี้ทั้งนี้ความจริงมันสำคัญมากๆที่แบบเหมือนเวลาเราไม่สบายอ่ะเราก็ต้องไปหาหมอสมมติเราไอไม่ไหวละเราต้องไปหาหมอกินยาเหมือนกัน mental เหมือนกันสำคัญมากๆคืออยู่ต้องหาเวลาให้ตรงเนี้ยไม่งั้นมันเอฟเฟกต์ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้เลยความคิดมันเอฟเฟกต์ทุกอย่างความคิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างความคิดเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง and if you're mentally not okay it's okay though but it affects everything แล้วสุดท้ายจัดการกับมันยังไงหมายถึงว่าดูแลอยู่กับมันยังไงพี่อยากรู้ว่ากระบวนการเป็นยังไงเหมือนแบบไปหาคุณหมอแล้วก็แบบไปคุยกับเขาบ่อยๆจนเรารู้สึกดีขึ้นปรึกษาโน่นนี่นั่นก็ดีขึ้นแต่หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วเจอมาว่าตัวทริกเกอร์แพนิคมันคือเรื่องอะไรตอนนั้นน่ะเราปรับตัวไม่ทันเหมือนคุณหมอพูดว่าอาจจะเป็นเพราะ travel ตลอดเราไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งอะค่ะมันเลยแบบเราไม่ได้อยู่บ้านอะหรือที่ที่เรารู้สึกว่ามันเซฟพอที่จะเป็นบ้านเราอะไรเงี้ยมันเลยแบบเราเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยอันนี้มีสิทธิ์ว่าเป็นสิ่งที่ทริกเกอร์หนึ่ง What about the perfectionism in you เกี่ยวมากคุณหมอพูดว่าyou ต้องใจดีกับตัวเอง you pressure yourself too much มันเลยแบบก็น่าจะทริกเกอร์เยอะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมนี่มันเกิดขึ้นกับหลายคนย่าแต่ยองในวันใช่ป่ะ but I think it's happening to เพื่อจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองเนาะแล้วแบบกว่าจะกล้าผ่ากับทุกอย่างแล้วพี่ว่าสิ่งที่หลายคนดูตอนนี้จะได้มากคือเวลาเราไม่ใจดีกับตัวเราเองคนที่ป่วยคนที่พังคือตัวเราเองแล้วไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเองคือหนูแบบโชคดีที่ว่าแบบคนรอบข้างหนูมีเพื่อนที่ดีหนูมีทีมงานที่ดีที่เขาพร้อมที่จะซัพพอร์ตเรามีเมมเบอร์ที่ดีพร้อมจะแบบซัพพอร์ตเราแต่ว่า at the end of the day อะเวลาเรากลับบ้านนอนอะมันก็เราก็อยู่กับตัวเองไงมันคือตัวเราเองที่ต้องดึงตัวเองขึ้นมาสุดท้ายนะแบบหนูรู้สึกว่าต้องใจดีกับตัวเองเยอะๆอันนี้สำคัญมากๆว่าแบบบางทีเราใจร้ายกับตัวเองมากเกินไปเขาเลยวีคลงอะค่ะรับทิชชู่ช่องหนึ่งขอบคุณค่ะคือพี่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่พี่จับได้จากมินนี่คือการที่มีเสียงที่วิจารณ์ตัวเองเรื่อยๆทุกวันมันเหมือนกับเรามีคนหนึ่งที่เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังทุก every move everything คือแบบหนักเกินนะโอ้ไม่ดีพอสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าคนหนึ่งทั้งที่กำลังนอนอยู่คนเดียวมันยังด่าตัวเองอยู่แล้ววันนี้ไม่ดีพอตื่นมาก็แบบยูจะทำอะไรวันนี้จะดีพอไหม right ใช่ it's like accumulation แล้วแบบพอมีเสียงอย่างนี้ตัวแบบมันทำให้หนูเลยกลายเป็นแบบนอนไม่หลับอะค่ะ I have like insomnia ด้วยทุกอย่างอะทุกอย่างมันรวมกันหมดเลยมันเลยสะสมด้วยพอโอเคนอนน้อยไม่ได้นอนภูมิต้านทานมันก็ต่ำแล้วค่ะแล้วก็พอเราแบบนี่กับตัวเองเยอะๆหรือแบบวันไหนที่เราคิดว่าตัวเองโอเคอะอันนี้หนูว่าสำคัญมากวันที่เราคิดว่าโอเค I'm good วันนี้แบบ I strong มากสมมติว่ามีคนมาแบบตำหนิอยู่นิดเดียวเราก็จะไม่เป็นไรโอเค fine แบบรับฟังแล้วก็โอเคแล้วเราก็ปล่อยผ่านได้แต่วันไหนที่เราแบบ fragile มากๆอะคอมเมนต์เดิมที่เขาอาจจะแค่ติอยู่สามารถแบบฟังแล้วแบบร้องไห้เลยหรือแบบทำให้แบบทั้งวันนั้นคือแบบเป็นวันที่แย่ไปเลยแค่แบบคำพูดคำเดียวสิ่งที่คิดว่ามันช่วยทำให้อยู่ค่อยๆปรับไปนอกจากไปเจอกับคนหนึ่งที่สามารถอยู่เล่าอธิบายให้ฟังได้แต่ inner work ที่อยู่ได้ work กับตัวเองมีอะไรบ้างที่สามารถแบ่งปันได้เพราะพี่มั่นใจว่ามีหลายคนที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกับมินนี่วันนี้หรืออาจจะเกิดขึ้นอีกเพราะว่าคลิปนี้สามารถดูได้เรื่อยๆเนาะสำหรับใครที่เป็นอยากจะถามว่ามันมีอะไรที่เราดูแลจัดการกับตัวเองนอกจากพูดดีกับตัวเองที่มันต้องทำต่อเนื่องไม่ใช่แค่วันเดียวหาย but what do you notice that you ต้องปรับนิดนึงหรือว่า mindset สำคัญมากๆค่ะคือถ้าเราเปลี่ยน mindset ของตัวเองได้หรือแบบยอมรับความเป็นตัวเองได้อะมันดีขึ้นจริงๆหนูรู้สึกเลยว่าแบบบางทีเราต้องยอมรับยกตัวอย่างสมมติโอเควันนี้ยูทำผิดอันนี้ไม่โอเคก็ยอมรับว่าใช่ก็มันเกิดขึ้นแล้วไม่เป็นไรครั้งหน้าพรุ่งนี้เอาใหม่ยูต้องแบบยอมรับแล้วพร้อมที่จะแบบ move on ให้ได้ค่ะเหมือนบางทีเราชอบแบบหนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาบางทีหนูไม่ยอมรับว่าแบบยกตัวอย่างสมมติที่หนูบอกพี่วูดดี้ตอนแรกว่าหนูไม่ชอบตัวเองตอนนั้นเลยแล้วหนูก็ไม่ดูมอนิเตอร์สมมติหนูไม่ชอบคลิปนั้นเลยหนูก็ไม่ดูแต่วันถ้าหนูแบบเปิดใจยอมรับได้ว่าก็
ก็นั่นคือตัวเรานะตอนนั้นอะแล้วเรากล้าที่จะกลับไปดูมันอีกครั้งแล้วก็มองว่าโอ้วันนั้นเป็นอย่างนี้เหรอโอเคไม่เป็นไรก็วันนั้นก็คือตัวเราในตอนนั้นก็รอบหน้าก็อย่าทำแบบนั้นสิหรือรอบหน้าเราก็เปลี่ยนได้นี่คือถ้า once you กล้าที่จะยอมรับความเป็นตัวเองอะหนูว่ามันแบบมันช่วยหนูเยอะมากๆเลยกับพูดว่าแบบไม่เป็นไรคือเราต้องแบบเหมือนรู้ที่จะเรียนรู้ how ที่จะแบบ let it go เรียนรู้ที่ how ที่จะช่างแม่งนั่นแหละเพราะหลายคนถามว่า let it go ภาษาไทยพี่บอกว่ามันปล่อยวางมันอาจจะเบาไปไม่ต้องช่างแม่งมันจะชัดกว่าใช่เหมือนพอโตขึ้นหนูเลยเริ่มเรียนรู้ที่จะหนูพูดคำว่าช่างแม่งได้แล้วแบบก็ช่างแม่งดีวะก็ผ่านไปแล้วทำไงมันเปลี่ยนไม่ได้อะหมายถึงว่าเรากลับไปแก้ไขอะไรตอนนั้นไม่ได้อะก็เอาใหม่ช่างแม่งก็จริงนะเพราะว่าความกังวลนี่มัน either worry กับอดีตที่มันแบบอะไรวะและอนาคตอีกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นงั้นไม่ได้อยู่กับปัจจุบันตอนนี้เลยซึ่งพอเรา let go ช่างแม่งไปได้เนี่ยทั้งอนาคตและอดีตมันก็กลับมาเลย present ใช่มันก็ easier to live แล้วก็ enjoy moment ได้มากขึ้นบางทีเราได้อยู่กับตัวเองนะปัจจุบันได้มากขึ้นสมมติยกตัวอย่างหนู enjoy นะตอนนี้หนู enjoy กับการที่หนูคุยกับพี่วูดดี้อยู่นะตอนนี้หนู appreciate it หนูแบบโอเควันนี้หนูถือว่าเป็นวันที่ดีแล้ว Oh that's so beautiful I am so happy for you ใน journey Thank you ที่ผ่านมาและพี่เชื่อว่ามันต้องเจอเพื่อ you จะได้ก้าวผ่านขึ้นไปอีกไม่งั้นมัน stuck มากเลยอ่ะนี่หนูดีใจที่พอหนูก้าวผ่านมันมาได้เราแบบรู้สึกเลยว่าข้างในเราแบบเราโตขึ้นเยอะมากแล้วหนูรู้สึกว่าเรา appreciate สิ่งต่างๆหรือ appreciate สิ่งที่มีอยู่ได้มากขึ้นนะคะเพราะที่ผ่านมาบางทีหนูมัวแต่กังวลโน่นนี่นั่นเยอะไปหมดจนบางทีเราลืม appreciate ว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามีอยู่นะตอนนี้เรามาไกลมากแล้วนะตอนนี้เราแบบ you're doing good job now right now ยูมีแฟนๆที่ support อยู่ขนาดนี้ทั้งที่ day one วันแรกที่ยูเริ่มมาคือยูเริ่มจากศูนย์อะแล้วนะตอนนี้ยูมีแฟนคลับที่คอย support อยู่ยูมีแบบเพื่อนๆยูมี member ที่ดียูมี family ที่คอย support อยู่แบบแค่นี้ยูควรจะแบบ appreciate แล้วแบบรู้สึกดีกับมันได้แล้วมัวแต่ไปกังวลอะไรก็ไม่รู้รู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมาที่เรามัวแต่แบบจิตไม่อยู่กับตัวเท่าไหร่รู้สึกว่าโอเคกลับมาก่อนกลับมา appreciate กับอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นแล้วก็ช่างแม่งให้มากขึ้น Now is enough and the present is perfect yeah and ช่างแม่งจริงๆหนูว่าแบบคือด้วยความที่โอเคหนูรู้สึกว่ามีคนรอบตัวมีคนใกล้ตัวที่เจอเรื่อง depression and everything เหมือนหนูหรืออาจจะหนักกว่าหนูเห็นมาเยอะมากรู้สึกว่าอยากจะบอกเขาว่า it's okay แบบยูไม่ได้อยู่คนเดียวอะยูไม่ได้อยู่คนเดียวยังมีคนอีกหลายๆคนที่เขาพร้อมที่จะเข้าใจอยู่แล้วก็อยากให้ยูใจดีกับตัวเองเยอะๆแล้วก็อยากจะบอกหลายๆคนว่าใจดีกับคนอื่นให้เยอะๆก็ดีค่ะเพราะแบบ you never know ว่า1คำหรือ1ประโยคที่ยูพูดไปบางทีมันเอฟเฟกต์กับคนคนหนึ่งมากๆ True อยากให้คิดเยอะๆก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะคอมเมนต์นั่นใช่เพราะบางทีคนพูดอะค่ะเขาแบบพูดหรือพิมพ์ไปแล้วเขาก็ลืมอะแต่คนฟังหรือคนอ่านอะมันจำไงแค่อ่าน1ครั้งแล้วแบบโอ้โหมันไม่ลืมเลยอะสำหรับหนูเป็นคนประเภทนั้นที่แบบเห็นแล้วแบบแต่ตอนนี้ใช้ช่างแม่งบ้างได้ไหมตอนนี้ช่างแม่งหนูจะถามตัวเองก่อนว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงถ้าวันนี้รู้สึกเราไม่ค่อยโอเคหนูจะเลือกที่จะโอเคไม่อ่านหรือไม่ดูหรือแบบเอาตัวเองออกไปจากสิ่งที่มัน risky ที่เราจะรู้สึกไม่ดีค่ะแต่ถ้าวันนี้เราสึกว่าโอเคเราโอเค fine อยากอ่านจังเลยถ้าวันนี้อยู่พร้อมโอเคอ่านได้เคยมี digital detox มาแบบไม่เล่นมือถือวัน2วันเลยมีค่ะบางทีหนูลบแอปทิ้งเลยไม่ดูเลยช่วยไหมกับช่วยหนูมีแบบความคิดที่แบบไม่ได้ฮอลิเดย์มาสักประมาณเป็นปีแล้วอะค่ะส่วนหนูรู้สึกว่าโอเคถ้าทางนี้สมมติเลเซว่าเร็วๆนี้ถ้าเกิดว่ามีวันหยุดเราได้ไปเที่ยวสักที่หนึ่งคือ off เลย off อยากลองมากหนูไม่เคยที่แบบไปเที่ยวแล้ว off 100% อยู่ยังไม่เคยอยากลอง off แบบไม่ต้องติดต่อด้วยอะคือพวกแอปเลเซว่าแบบ Line มีแค่โทรเข้าโทรออกสำหรับพ่อแม่ใช่แค่นั้นแล้วก็อยาก enjoy moment นั้นแบบอยากลองอะค่ะยังมีเพื่อนที่ไม่ใช้มือถือแบบไม่โอ้โหทุกคนติดโซเชียลเลยพี่พยายามหามากเลยพี่อยากคุยกับสัมภาษณ์คนที่ไม่เล่นโซเชียลมีแค่โทรเข้าโทรออกหรือ even someone that doesn't have a phone พี่อยากเจอมากถ้าคุณเป็นคนนั้นไม่ใส่ถามวุฒิหน่อย oh no
ไม่ใส่ไม่ได้สิเพราะดูคลิปนี้อยู่ใช่ถ้าคุณรู้จักใครก็ตามที่ไม่เล่นมือถือหรือว่าไม่เล่นโซเชียลไม่ใส่มาหน่อยเพราะว่าอยากสัมภาษณ์มากจริงค่ะขนาดหนูล่าสุดหนูกลับบ้านแล้วเจอคุณยายหนูปีนี้อายุ95ยังมีโทรศัพท์มือถือคุณยายเล่นโทรศัพท์ได้ไลน์ด้วยมีไลน์ด้วยมีไลน์คุณสมพงษ์ศรีหนูแบบอะไรนะออกชื่อคุณยายค่ะชื่อสมพงษ์ศรีคือไม่ใช่เราไม่ได้เป็นโทรศัพท์กดด้วยนะพี่วดีเป็นโทรศัพท์เป็นสมาร์ทโฟนแบบทัชสกรีนนะแล้วชีก็พิมพ์ได้ทุกอย่างอาจจะช้าหน่อยแต่คือจะไม่พิมพ์อย่างนี้คุณยายจะพิมพ์แบบกึกแต่พิมพ์ได้หนูแบบคุณยาย95แล้วไลน์หาคุณไหมคุณยายคือไลน์บ้างคือหมายถึงว่าเหมือนมีไว้แบบเผื่อคุยกับเพื่อนแต่ส่วนใหญ่หนูสังเกตคือจะชอบโทรมากกว่าเขาจะไม่ค่อยแบบ so good luck on that trip ที่อยู่จะไปหนูยังไม่รู้แต่แบบหนูอยากไปฟีลแบบเป็นเกาะแบบไปเกาะสักที่เมืองไทยสวยๆอยู่แบบเงียบๆไม่ต้องมีใครมีที่หนึ่งที่พี่แนะนำอ๋อจริงเหรอคะสัญญาณวีคมากสัญญาณโทรเข้าโทรออกได้โอเคแต่ว่าสัญญาณนี้วีคมากแล้วจะรู้สึกว่า never mind แล้วก็ enjoy หนูอยากแบบเหมือนแบบ escape สักแบบนึงดีใจที่อยู่กับปัจจุบันที่ดีดีใจที่ present อยู่มัน perfect คราวนี้ไปอนาคตนิดนึงคืออนาคตมันก็คืออนาคตแต่คิดว่ามันคงจะต้องมีอะไรที่เตรียมแผนไว้ได้สำหรับปีนี้เนาะเพราะมันอยู่ในตารางละมีอะไรที่หลายๆคนสามารถไปติดตามหรือว่าสามารถไปดูคือแน่นอนเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ต่างๆในคอมเมนต์แล้วก็ให้ทุกคนได้ติดตามโซเชียลทั้งหมดYouTube ต่างๆนานาแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดของอัลบั้มเฮอด้วยนะครับby the way อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสไปดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ในหน้าที่ของเราเพราะเดี๋ยววูดดี้กับมินนี่โดยเฉพาะมินนี่จะได้มีโอกาสกลับมาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับมีอะไรที่จะเกิดขึ้นในปี2025มีอะไรที่ look forward to บ้างก็ความจริง2025 Big Goal ของหนูโอเค of course ก็คือ solo album แล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคือล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วพวกหนูเพิ่งต่อสัญญากันทั้งวงค่ะใช่ ก็เลยเดี๋ยวยังไง after เนี่ยพอ solo album เสร็จก็ต้องเดี๋ยวต้องมีอัลบั้มใหม่ของ G-Idol มาแน่นอนซึ่งก็เป็น new chapter ของพวกเราที่มาอีกขั้นแล้วหนูรู้สึกว่าก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจเพราะรู้สึกว่ามันไม่ง่ายที่จะแบบต่อสัญญากันทั้งวงมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายขนาดนั้นนะคะก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดที่แบบต่อสัญญากันทั้งวงแล้วอะก็อยากจะโฟกัสกับวงตอนนี้ให้แบบไปได้ไกลเพราะว่าทุกคนมีภาพเหมือนกันเดินไปข้างหน้าด้วยกันใช่เดินไปข้างหน้าด้วยกันอันนี้สำคัญมากเพราะบางทีเป็นทีมเนี่ยถ้าภาพมันไม่ตรงกันมันจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าแบบมองในการเติบโตไปด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ looking forward to เหมือนกันเนาะทุกคนแบบ looking forward to ว่าแบบเราจะโตไปด้านไหนอีกจะไปได้ไกลขนาดไหนอันนี้หนูก็แบบตื่นเต้นแล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบคือหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีมากที่ได้เป็นเมมเบอร์ของวงเนี้ยค่ะคือเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะแล้วแต่ละคนคือมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันมากๆถ้าพี่วูดดี้เคยเห็นคือแต่ละคนคือแบบโอ้โหงงมากว่ามาอยู่วงเดียวได้ไงแต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็แบบคุยกันเยอะมากตอนก่อนที่จะต่อสัญญาคือรู้สึกได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นแฟนมากขึ้นแล้วก็เหมือน respect opinion ของแต่ละคนมากขึ้นแบบเหมือนเราก็ตกลงกันไว้ว่าแบบโอเคตอนงานวงเราก็จะโฟกัสของวงนะในขณะเดียวกันถ้าช่วงนี้เป็นของใครทำโซโล่ก็ทำในสิ่งตัวเองอยากทำแต่วันถ้าเรากลับมาทำตรงของวงแล้วเราก็ต้องโฟกัสเอาวงเป็น priority ใช่ซึ่งตอนนี้หนูก็แบบตื่นเต้นมากที่จะแบบทำอันต่อไปขออวยพรให้ her นะครับมีแต่ความสุขสำหรับตัวคุณขอให้แฮปปี้กับสิ่งนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงพี่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว and that's the most important thing คือได้ทำแล้วจริงๆเนาะคือไม่ใช่แค่คิดแต่ว่าได้ทำทันทีแล้วก็ได้เห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น I'm so happy for you Thank you so much ขอบคุณที่มาร่วมแบ่งปันให้ประโยชน์กับทุกๆคนมากในวันนี้และไอดีใจกับการเติบโตของคุณขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ Woody FM ใน EP นี้เราได้อะไรเยอะมากอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามมินนี่ได้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ดูชัปเตอร์ต่อไปของมินนี่นะครับก็ได้อะไรเยอะมากใน EP นี้ทั้งการอยู่กับปัจจุบันช่างแม่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอและที่สำคัญเลยคือจงพูดดีๆและรักตัวเองให้มากๆหล่อมากนะWoodyโอ้หล่อมากวันนี้ไว้ดีมากเก่งมากวันนี้